อันนี้เป็นติ๊กนะคะแล้วก็อเมริกันช็อตแฮร์จะเป็นตัวนั้นค่ะตัวที่หันตัวนี้ค่ะอันนั้นอเมริกันช็อตแฮร์เป็นตัวนี้แล้วก็ตัวผู้จะเป็นตัวนี้ค่ะช็อตแฮร์ใช่ค่ะไม่ผสมกันไม่ค่ะอเมริกันช็อตแฮร์จะมี2ตัวนี้ตัวนึงนะคะแล้วก็ตัวนั้นตัวนึงแล้วตัวนี้จะเป็นบิติกค่ะตัวเล็กนี่ผสมค่ะผสมอเมริกันเธอผสมอิกโซติกค่ะเป็นลูกแมวที่ร้านนะคะแต่เขาไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่ค่ะเขาออกมาเป็นอเมริกันช็อตแฮร์อะไรเขาอะไรนะพันแมวก็เยอะน่ารักอ่ะจะเป็นตัวผู้ค่ะที่ทำใช่ค่ะมีค่ะมีลูกแมวที่ร้าน2ตัวคือตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนึงแล้วก็ได้ตัวนี้ตัวนึงค่ะเคลิ้มที่พี่ถามว่าอเมริกันหรือเปล่ามาจากตัวนี้หรอง่วงตัวนี้ค่ะจะเป็นพ่อของตัวเล็กนะคะใช่เอ็กโซติกแล้วแม่เขาอยู่ในบ้านหลัง